รอยากหันมาทำคอนเทนต์ในสิ่งที่ตัวเองรักหรือว่าอยากสร้างรายได้เสริมจากการสร้างวิดีโอคลิปนี้จะมาแชร์อุปกรณ์ง่ายๆวิธีการถ่ายคลิปง่ายๆแล้วก็วิธีการตัดต่อง่ายๆที่ครบจบในโทรศัพท์เครื่องเดียวแบบนี้เลยค่ะHi สวัสดีค่ะถ้าเกิดใครเพิ่งรู้จักกันนะคะเราชื่อนัทหรือว่าหลายๆคนจะเรียกว่าพีนัทตั้งแต่เราเรียนจบมาเราไม่ได้ทำงานประจำค่ะเราตัดสินใจมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ทำคอนเทนต์ครีเอเตอร์แบบเต็มตัวถ่ายคลิปมาเยอะมากๆตลอด5ปีไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบแนวนอนหรือว่าแนวตั้งได้ลองถ่ายทั้งแบบกล้องใหญ่ที่ภาพฟุ้งๆแล้วก็กล้อง iPhone ที่เราถือติดมือในชีวิตประจำวันแล้วก็แฮปปี้มากๆที่ตัวเองได้มีโอกาสถ่ายคอนเทนต์ในสิ่งที่เราสนใจแล้วก็สิ่งที่เรารักนะคะคลิปนี้จะมาแชร์อุปกรณ์ง่ายๆวิธีการถ่ายคลิปง่ายๆแล้วก็วิธีการตัดต่อง่ายๆที่ครบจบในโทรศัพท์เครื่องเดียวแบบนี้เลยค่ะอย่างแรกที่จะพูดถึงก็คืออุปกรณ์ในการถ่ายทำเนี่ยมันมีเยอะมากๆมันมีทั้งกล้องใหญ่กล้องเล็กกล้องสมาร์ทโฟนแต่จากอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าเราแล้วให้เลือกแค่ไม่กี่อย่างในการทำคอนเทนต์ฉบับผู้เริ่มต้นนะคะเราขอเลือก2อันนี้ก็คือ iPhone กับขาตั้งกล้องค่ะแค่นี้เลยมันเป็นกฎของความพยายามน้อยที่สุดยิ่งตอนเริ่มต้นอะถ้าเกิดมันหยิบง่ายใช้ง่ายนะคะเราก็จะยิ่งรู้สึกสนุกกับการถ่ายทำมากขึ้นแล้วก็อยากที่จะกระโดดเข้าไปทำคอนเทนต์บ่อยมากขึ้นนั่นแหละก็เลยขอเลือกเป็น iPhone นะคะอันนี้คือรุ่น iPhone 16 Pro แล้วก็ขาตั้งกล้องอันนี้นี่แบรนด์นี้นัทจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งแล้วอุปกรณ์2อย่างเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่นัทใช้ทำคอนเทนต์ทุกวันสมาร์ทโฟนสามารถเป็นรุ่นที่ทุกคนสะดวกได้เลยส่วนขาตั้งกล้องนะคะนัทชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษเพราะว่ามันใช้ง่ายแล้วก็ย้ายง่ายมากถึงเขาจะดูจิ๋วๆแบบนี้นะคะแต่เขาสามารถง้างตั้งเป็นฐานที่มั่งคงแล้วก็ยืดทำคอนเทนต์ได้แบบดีมากๆอะไรที่ใช้ง่ายเคลื่อนง่ายมันจะทำให้เราสามารถทำคอนเทนต์ได้แบบไม่หงุดหงิดแล้วก็มีกำลังใจในการถ่ายคลิปหลายๆที่หลายๆมุมก็เลยขอเลือกเป็นรุ่นนี้ที่เป็น the best ที่สุดในการทำคอนเทนต์ในชีวิตประจำวันหลังจากมีอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากล้องแบบเบื้องต้นกันค่ะในส่วนของ Camera Setting จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะแต่ว่าในไฟล์วิดีโอเนี่ยน่าจะชอบตั้งเป็น 4K 60 Frame Rate อันนี้ตลอดนะคะเพราะรู้สึกว่ามันจะให้ภาพที่ดูสบายตาเนาะอีกอย่างหนึ่งที่เราจะชอบไปปิดไว้ก็คือตัว HDR เวลาที่เราถ่ายคลิปแล้วเราเปิด HDR ไว้อะมันจะทำให้บางส่วนของภาพมันดูสว่างจ้ามากเราก็เลยชอบไปปิดเขาเพื่อที่จะได้ออกมาแต่งสีแต่งอะไรให้มันแบบเร็วๆง่ายมากขึ้นส่วน Format ก็ตั้งเป็นแบบนี้เลยค่ะต่อไปเป็นเรื่องของมุมกล้องค่ะระยะที่เราใช้ถ่ายเนี่ยมีเยอะมากจะมีทั้งแบบ 0.5 คูณ 1 คูณ 2 หรือว่าคูณ 5 นะคะเพื่อที่เราจะได้ฟุตที่ค่อนข้างหลากหลายเนาะแต่ว่านะก็จะตั้งเป็นถ่ายวิดีโอแบบนี้นะคะไม่ค่อยได้ใช้โหมด Cinematic เท่าไหร่แล้วเรื่องของ Exposure เนี่ยก็คือจะตั้งเป็น0แบบนี้เลยจะมีลบบ้างบางครั้งแต่จะไม่ค่อยบวกเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันสว่างเกินไปมันจะเอามาแต่งสีหลังจากนั้นยากนะคะและทุกครั้งในการถ่ายก็จะเช็คเสมอว่ามันเป็น 4K 60 Frame Rate เนาะอย่างอันเนี้ยนัทตั้งใจที่จะทำให้ได้เป็นมุม 0.5 นะคะมุม 0.5 ของเรามันจะมีความคล้ายแบบกล้องวงจรปิดนิดนึงก็เลยจะต้องเอาเขาไปวางไว้ที่สูงๆแล้วก็ยืดขาตั้งกล้องให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่ว่ามันจะได้เหมือนเป็นกล้องติดอยู่ข้างบนเพดานมุมที่ได้มันก็จะออกเป็นประมาณนี้เลยค่ะระยะภาพมันก็จะกว้างมากๆก็จะทำให้เราสามารถเห็นได้ว่าห้องของเราทั้งหมดมันเป็นยังไงสภาพแวดล้อมตอนนั้นเป็นยังไงเรากำลังทำอะไรอยู่แบบเต็มตัวระยะ 0.5 ก็จะเป็นการเล่าเรื่องแบบกว้างๆได้ดีมากๆอันนี้เราจะเพิ่มลูกเล่นให้กับฟุตโดยการถ่ายซ้อนเข้าไปในกระจกอีกทีหนึ่งมันจะได้ดูมีอะไรมากขึ้นไม่ได้เห็นเราตรงๆนะคะแต่ว่าเห็นเราจากกระจกอีกทีหนึ่งต่อไปเป็นมุมที่เกิดการเคลื่อนไหวค่ะมันจะทำให้การเล่าเรื่องของเราเข้าใจได้มากขึ้นว่าเรากำลังเคลื่อนที่จากไหนไปไหนอย่างอันเนี้ยนะกำลังอยู่บนชั้นลอยนะคะแล้วก็กำลังจะเดินลงไปชั้นล่างก็เลยจะตั้งกล้องไว้ที่มุมขอบบันไดที่มันสามารถเห็นได้ทั้งว่าต้นทางอยู่ตรงไหนแล้วเราจะเดินปลายทางไปที่ตรงไหนกดอัดแล้วปุ๊บเราก็เดินจากข้างบนลงไปข้างล่างได้เลยค่ะมันก็จะเป็นการเล่าเรื่องที่เห็นภาพมากขึ้นว่าอ่ะเราอยู่ข้างบนแล้วลงมาข้างล่างนะแล้วก็คิดว่าภาพที่ได้น่าจะเป็นมุมที่โอเคนะคะหลังจากนั้นก็เดินขึ้นมาเก็บกล้องแล้วก็ย้ายมุมกันต่อไปอีกอย่างที่นาชอบทำก็คือการเก็บรายละเอียดในภาพค่ะคือเวลาที่โทรศัพท์เราฉายไปที่ไหนอย่างเงี้ยเราจะพยายามดูสีหรือว่าดูธีมนะตอนนั้นว่าภาพรวมมันโอเคไหมหรือบางทีเราสามารถย้ายหมอนย้ายเฟอร์นิเจอร์หรือเก็บของตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยให้มันออกมาดูคลีนขึ้นหรือว่าสีเข้าธีมขึ้นมันดูโอเคไหม
อย่างตอนนี้ก็คือทำการย้ายหมอนย้ายอะไรให้มันมีสีสันเขียวๆเข้มๆเข้ามาในเฟรมมากขึ้นนะคะเหมาะแก่การที่เราจะเอาอาหารเช้ามากินบนโต๊ะแบบนี้อีกเทคนิคหนึ่งก็คือในการถ่ายเนี่ยแม้ว่าเราจะเป็นกิจกรรมเดียวนะคะแต่บางทีเราสามารถใช้ระยะเพื่อเพิ่มความหลากหลายของการเล่าเรื่องได้อย่างระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะเห็นภาพรวมของโต๊ะทั้งหมดใช่ไหมว่ามีแก้วน้ำนะมีอาหารนะแต่ว่าเราสามารถกดคูณ2ได้เพื่อที่จะได้ซูมรายละเอียดของกับข้าวอันนั้นได้นะคะมันก็จะมีความใกล้ขึ้นแล้วก็บางทีนะจะชอบใช้คูณ1กับคูณ2สลับกันแม้ว่ามันจะเป็นกิจกรรมเดิมเพราะว่ามันจะทำให้คลิปเราดูมีความหลากหลายทิปเล็กน้อยนะคะจริงๆมุมที่ดีที่สุดของเรามันสามารถเกิดได้จากการที่เราทดลองไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นบางทีเราแบบสามารถย้ายมุมว่าแสงข้างซ้ายจะสวยกว่าหรือเปล่าหรือลองเปลี่ยนมาถ่ายที่แสงข้างขวาแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกันว่าแสงข้างไหนสวยกว่ากันเห็นกับข้าวเรามากกว่ากันอย่างนั้นก็ช่วยในการถ่ายได้ค่ะหลังจากเรื่องมุมกล้องที่เราแชร์กันไปยังมีอีกเรื่องที่อยากแชร์ก็คือเป็น Tips and Trick ในการถ่ายทำที่นัดใช้ตลอดมายาวนานมากๆนะคะอย่างแรกเลยคือถ้าเกิดอยากเห็นรายละเอียดชัดๆให้ถ่ายติดหน้าต่างค่ะคือเวลาที่ห้องมันมืดๆนะคะหรือว่าแสงมันเข้าไม่ถึงรายละเอียดของเราบางทีมันก็ยังชัดอยู่แหละแต่ว่ามันจะมี noise แบบเล็กๆซ่าๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้หรือว่ามีพื้นที่ก็เอาของที่เราจะรีวิวหรือถ่ายเนี่ยไปไว้ใกล้ๆหน้าต่างได้เลยเพราะว่ามันจะทำให้เอลิเมนต์หรือของที่เราจะรีวิวค่ะมีความชัดขึ้นมากแต่อย่างถ้าเกิดใครทำวอล์กในชีวิตประจำวันแล้วไลฟ์สไตล์เรามันไม่ได้ติดหน้าต่างขนาดนั้นอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นออปชันเลยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเวลาที่นัทจะแกะกล่องอันบ็อกซ์ของนัทก็จะไปอยู่ใกล้ๆหน้าต่างนะคะไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนหรือว่าถ่ายคลิปชั้นไหนก็ตามข้อต่อมาคือไม่ถ่ายย้อนแสงค่ะการที่เราถ่ายย้อนแสงเนี่ยบางครั้งมันจะทำให้วัตถุหรือใบหน้าเราเองเนี่ยมันแบบหมองนะคะเราสามารถเปลี่ยนมุมหรือว่าย้ายองศาย้ายมือของเราไปอยู่ในที่ที่แสงมันลงพอดีหรือว่ามันเป็นเส้นทางของแสงมันจะทำให้ภาพทั้งภาพของเราดูสว่างเท่ากันนะคะหมุนตัวเอง360องศาเลยก็ได้ค่ะแล้วก็ดูว่าตรงไหนที่เราหน้าผ่องที่สุดทิปข้อที่3ค่ะอันนี้เป็นลูกเล่นที่เราชอบใช้เวลาถ่ายบล็อกนะคะก็คือเราจะชอบไปวางตำแหน่งแปลกๆแล้วก็หาอะไรมาวางทับกล้องนิดๆนะคะมันจะได้เกิดเอฟเฟกต์เบลอๆให้ภาพดูมีความเบลอเกิดขึ้นคือจะเป็นดอกไม้เอากระถางมาวางใกล้ๆแบบขยับมาเองก็ได้หลังจากนั้นเราค่อยกดโฟกัสค้างไปในสิ่งที่เราจะโฟกัสนะคะแล้วก็ทำการถ่ายทำได้เลยมันก็จะได้ภาพออกมาแบบมันสวยมากเหมือนกล้องใหญ่เลยเนาะแอปพลิเคชันในการตัดต่อก็จะมีหลายแอปนะคะถ้าเกิดเป็นยอดฮิตเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักเป็นแอป CapCut เนาะเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถตัดต่อได้ตั้งแต่เบสิกจนไปถึงแบบขั้นแอดวานซ์เพราะว่าเอฟเฟกต์ฟิลเตอร์หรือว่าเอลิเมนต์ข้างในมันเยอะมากๆนะคะแต่อย่างในคลิปนี้นัทจะไม่ได้ใช้ CapCut นะคะเพราะว่าแอปที่นัทชินมือแล้วก็เข้ามือเนี่ยคือแอปโลเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่ตัดต่อได้ดีเหมือนกันแล้วก็ด้วยความที่ธรรมชาติของคอนเทนต์เรามันไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เยอะมากนัทก็เลยชอบมาตัดในแอปน้องปลาสีแดงอันนี้มากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดใครจะใช้เทคนิคนี้ในแอปตัดต่ออื่นๆหรือ CapCut ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะเพราะว่าทุกแอปการตัดต่อก็จะมีเครื่องมือเบสิกแบบนี้อยู่ในแอปเหมือนกันอย่างแรกเราจะเอาวิดีโอเข้ามากันก่อนเราก็จะมาเลือกวิดีโอจากที่เราเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้นะคะว่าเราจะเอาอะไรเข้ามาตัดต่อบ้างเราก็จิ้มได้เลยจะเอาอันนี้ปึ๊บประมาณนี้แล้วก็เลือกไซส์นะคะอันนี้ใครตัดต่อเป็นแนวนอนก็เลือก16:9อันนี้นะจะเลือกเป็น9:16เพราะว่าเป็นแนวตั้งเนาะเราจะเอาไปลง TikTok หรือว่าไปลง IG Reels ก็ได้แล้วก็ Create Project ได้เลยหลังจากที่เราเอาคลิปเข้ามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดใช้นิ้ว2นิ้วค่อยๆย่อขยายเขาแบบนี้มันก็จะเห็นเป็นคลิปก้อนๆที่รวมอยู่ยาวๆแบบนี้ใช่ไหมสิ่งแรกที่เราชอบทำนะคะก็คือเราจะมาเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนว่าเราอยากให้ภาพไหนอยู่หน้าสุดหรือว่าอยู่หลังสุดเราค่อยๆเลื่อนเรียงลำดับภาพเหตุการณ์นะคะแบบนี้หลังจากเรียงลำดับเหตุการณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการรับคัดกันค่ะคือการตัดคลิปในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปคลิปนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะทำเป็นแนว morning routine นะคะก็เลยจะเป็นกิจวัตรประจำวันแบบสั้นๆเวลาที่ทุกคนตัดมันก็จะมีเครื่องมือด้านล่างตรงนี้นะคะให้เราค่อยๆลากตัดแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะซอยคลิปตัวเองให้เล็กๆแบบนี้ก็ได้เนี่ยแล้วเราก็ขยายค่อยๆตัดเขาอันนี้อย่างอันนี้เดินลงบันไดใช่ปะนะก็ตัดช่วงที่ยังไม่เดินออกไปตัดจุ๊บแล้วก็ตัดอีกทีหนึ่งก็คือไปอยู่ข้างล่างเลย
ชุบอ่ะเรียบร้อยก็สิ้นสุดแล้วการเดินลงบันได เรารู้สึกว่าธรรมชาติของ TikTok แล้วก็ Instagram มันจะค่อนข้างไวกระชับเน้นบรรยากาศเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครทำคลิปแนวอธิบายทูทอเรียลสอนก็สามารถทำให้มันยาวกว่านี้ได้นะคะเราก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาที่สุดแล้วเราก็จะได้คุยกับตัวเองว่าเราอยากได้เนื้อจุดไหนนี่หลังจากที่สับเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอะไรดิบๆแบบนี้นะคะนี่หลังจากที่เรารับคัดเสร็จแล้วสิ่งที่เราชอบทำต่อไปก็คือเราจะมาเก็บรายละเอียดเรื่องการซูมเข้าซูมออกกันเพราะว่าบางครั้งเฟรมที่เราได้จากการถ่ายมามันยังไม่ใช่เฟรมหรือว่าขนาดภาพที่เราชอบที่สุดเพราะฉะนั้นนะก็จะชอบมาขยายเฟรมแบบนี้ให้ภาพมันดูเต็มๆหรือว่าดูสมมาตรซ้ายขวามากขึ้นจากตอนแรกที่มันกว้างๆเราก็ทำให้มันแบบดูเต็มเฟรมมากขึ้นเวลาเราจะซูมเข้าซูมออกนะคะเราทำได้จากการใช้คีย์เฟรมตรงนี้ถ้าเกิดเราอยากจะซูมเขาเราก็ให้เฟรมแรกอยู่กับที่แล้วก็เฟรมสุดท้ายที่เราเลื่อนไปเราค่อยๆเอานิ้วซูมปึ๊บอย่างนี้หรือว่าถ้าเกิดต้นคลิปนักอยากให้มันขยายใหญ่แบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นการค่อยๆลดขนาดลงแบบนี้เพราะว่าท้ายคลิปเรามันเล็กกว่าข้างหน้ามันก็จะเป็นการซูมเข้าซูมออกนะคะต่อไปอันนี้อยากซูมเข้าซูมออกเหมือนกันแต่ว่าอันนี้น่าจะทำการซูมแบบเลื่อนซ้ายไปขวาหรือว่าเลื่อนขวาไปซ้ายนะคะวิธีก็คือต้นเฟรมเราเลื่อนให้ภาพอยู่ฝั่งนึงแบบนี้หลังจากนั้นก็ไปท้ายคลิปเลยแล้วก็เลื่อนเขามาอยู่ตรงกลางสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะเป็นตามมือเรานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดว่าหน้าสุดเราจะให้เฟรมมันอยู่ตรงไหนหลังสุดจะให้เฟรมอยู่ตรงไหนมันก็คือจะเป็นการเคลื่อนที่ไปหาซึ่งกันและกันนั่นแหละโอเคอันนี้ก็โอเคโอเคนับไม่ซูมแล้วค่ะจบแล้วขั้นตอนต่อไปคือการเพิ่ม text ค่ะนัทจะชอบเพิ่มตัวอักษรเนี่ยประมาณ 3-5 วิแรกของคลิปวิดีโอเพราะว่าเวลาคนไถมาดูใน TikTok หรือว่า IG เนี่ยเขาจะได้เจอตั้งแต่ไถลงมาเลยว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรการเพิ่มข้อความจริงๆอันนี้คือทุกคนเพิ่มได้ปกติเลยแต่ว่านัทอาจจะมีเทคนิค 2-3 อย่างที่ชอบทำนะคะคืออย่างแรกเราไม่จำเป็นต้องให้ข้อความอยู่บรรทัดเดียวกันหมดก็ได้อันนี้คือ morning ใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่ม text อันใหม่ไปเลยคือเราไม่จำเป็นต้องเอาให้มันติดกันแบบนี้ก็ได้เรานัทจะชอบเอาลงมาข้างล่างแบบนี้ให้มันดูแบบซ้อนๆกันดูมีลูกเล่นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะดูแบบน่ารักเป็นบรรทัดที่ไม่สมมาตรอันนี้ฟอนต์ที่นัทใช้ชื่ออันนี้นะคะ Quincy การเพิ่มลูกเล่นให้ตัวอักษรมันก็จะมีได้หลายแบบทั้งทำเป็นบรรทัดแบบนี้หรือว่าอย่างหนึ่งก็คือไปตกแต่งตัวอักษรก็ได้มันจะอยู่ในฟอร์แมตมันจะมีหลักๆให้แต่งประมาณอยู่3อย่างแรกคือเราสามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรตรงนี้ได้อีกอย่างหนึ่งที่ฮอตฮิตเหมือนกันก็คือเอาท์ไลน์ค่ะเอาท์ไลน์คือขอบของตัวอักษรเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะให้ขอบบางแค่ไหนหรือว่าขอบหนาแบบนี้ก็ได้นะคะอีกอันนึงที่ฮอตฮิตมากในการตกแต่งก็คือ shadow ค่ะหรือว่าเงานั่นเองอย่างตอนนี้เงาของนัทมันเป็นสีเทาๆนะคะทุกคนจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ได้เป็นสีฟ้าเนี่ยแบบนี้ก็ได้อย่างเราเนี่ยเอาท์ไลน์เราจะไม่ค่อยใส่เพราะว่าเราชอบความมินิมอลเนาะแล้วก็ชาร์โดว์ก็ไม่ค่อยเล่นสีเยอะแต่ว่าการที่เราใส่ชาร์โดว์ไว้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ตัวอักษรมันอ่านง่ายขึ้นไม่จมไปกับภาพแล้วก็เลือกตัวอักษรเป็นสีขาวตลอด นัทชอบเพิ่มความแบบกุ๊กกิ๊กให้กับตัวอักษรอีกนิดนึงก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ฟอนต์เหมือนกันทั้งหมดหรือว่าขนาดเท่ากันทั้งหมดก็ได้นะคะเนี่ยมันจะมีแบบ 8am มันเป็นอีกฟอนต์หนึ่งที่ไม่เหมือนกับ morning routine ใช่ไหมแต่ว่านัทก็จะเอามาใส่เสริมว่าอันนี้เป็น morning routine ที่อยู่ตอน 8am นะแบบนี้หรือว่าเราจะเพิ่ม text อีกอันนึงนะคะมาไว้ขอบแบบนี้แล้วนัทก็จะใส่พวกอีโมติคอนตุ๊กตุ่นน่ารักอีโมติคอนเอามาจากไหนทุกคนกดเข้า Safari ค่ะแล้วก็เสิร์ชตามนี้ได้เลยแล้วมันก็จะเป็นแบบอะไรน่ารักแบบนี้นัทก็จะชอบไปเซฟพวกโบเอลิเมนต์เอามาแบบแปะอยู่ในพิกัดของเราปุ๊บแล้วเราก็ทำการวางเขาได้เลยค่ะเนี่ยมันก็จะเป็นโบอะไรจุ่มจิ๋มน่ารักแบบนี้นะคะนัทจะเอาแค่นี้พอน่ารักมากเลยนี่เพิ่มข้อความเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือมาที่ voice over ค่ะ voice over เป็นสิ่งที่สามารถใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่สไตล์คลิปเนาะน่าจะมีทริคเรื่องการ voice over นิดนึงก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องอัดทั้งหมดทีเดียวรวดเราค่อยๆพูดไปทีละหน่อยแล้วก็เอาเสียงมาต่อกันให้ครบยาวทั้งคลิปมันจะง่ายกว่าสมมุติว่าสวัสดีค่ะวันนี้จะมาอยู่เป็นเพื่อนทุกคนอีกแล้วกับคลิป morning routine หลังจากนั้นก็อัดต่อค่ะข้าววันนี้เนี่ยน่ารักมากมันเป็นร้านปิ่นโตใน IG ที่นัดตามมานานสุด
อะไรแบบนี้ค่ะค่อยๆอัดไปทีละตอนแบบนี้ถ้าเกิดมีอันไหนผิดพลาดหรือว่าอยากจะอัดใหม่ก็จะได้มาอัดแค่เฉพาะก้อนนั้นไม่ต้องมานั่งอัดใหม่ทั้งหมดเนาะจริงๆนัดอัดหลายรอบเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็ตบท้ายด้วยแบ็กกราวด์มิวสิกนะคะจริงๆใน TikTok กับใน Instagram อ่ะมันก็จะมีแผ่นเสียงที่ฮิตอยู่แล้วเป็นเพลงที่เราสามารถเอามาประกอบคลิปได้แต่ว่าบางครั้งอย่างของนัดอย่างเงี้ยนัดก็จะมีไปเอาเพลงมาจากเว็บ Epidemic Sound หรือว่า Dermatic มาใช้เป็นแบ็กกราวด์มิวสิกเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเพลงที่โหลดมาจากเว็บเราก็เอาเข้ามาไว้ในแอปแบบนี้แล้วเราก็ค่อยแอดเข้าไปทั้งคลิปนะคะและในเมื่อเรา voice over ไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องเบาเพลงแบ็กกราวด์สักหน่อยเบาสักประมาณ20แบบนี้หลังจากใส่ text แล้ว VO voice over เรียบร้อยแล้วใส่ background music เรียบร้อยแล้วก็ทำการ export ได้เลยค่ะ export เป็น 4K 60มันก็จะแบบเป็นคุณภาพไฟล์ที่ชัดตาแตกมากหลังจาก export เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอีกขั้นตอนหนึ่งที่นัทชอบทำก็คือเราจะเข้าไปในแอป Photo อันนี้แล้วก็ไปแต่งสีคลิปข้างในแอป Photo ค่ะรู้สึกว่าแต่งในแอป Photo มันแต่งสีทั้งคลิปง่ายกว่าแต่งในแอปตัดต่อสิ่งที่เราชอบทำก็คือเราไปที่ adjust ตรงนี้นะคะดันไฮไลท์ไปฝั่งนี้คือรู้สึกว่าดันไปไฮไลท์ฝั่งนี้มันจะเห็นสีเห็นอะไรมากขึ้นหลังจากนั้นมา Shadow อันนี้เป็นตัวสำคัญเหมือนกันค่ะเพราะว่าจะดันไปทางขวาให้ภาพมันมีความแบบผ่องเห็นรายละเอียดมากขึ้นคอนทราสต์อาจจะปรับลงนิดเดียวแบบนี้นะคะแล้วก็แบ็คพอยต์ขอเพิ่มนิดนึงให้ภาพมีความแบบคมเห็นเงาเห็นอะไรบ้างถ้าอยากให้ภาพอุ่นขึ้นเราก็จะมาปรับตัววอร์มตรงนี้เนี่ยมันจะมีความอุ่นขึ้นเห็นปะประมาณนี้นะคะแล้วก็กดดันด้านบนได้เลยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเช็คนะคะเวลาไปอัปโหลดใน TikTok หรือว่า IG Reels ก็คือทุกคนต้องไปเปิด High Quality Upload ด้วยนะทั้ง IG กับ TikTok เลยนะคะเพื่อแบบใครอัปโหลดไม่ชัดอาจจะเพราะว่าเราลืมเปิดตรงนี้ก็ได้อย่าลืมไปเปิดกันนะคลิปที่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้วันนี้มาอยู่เป็นเพื่อนกับคลิป Morning Routine ค่ะตอนเช้าเราจะไปอาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าเพื่อความกระฉับกระเฉงนะคะแล้วก็ลงบ้านเพื่อไปกินข้าวเลยเป็นอันดับแรกจะได้มีแรงเอาไปทำงานต่อเนาะแต่กับข้าววันนี้น่ารักมากจากร้านชื่อปิ่นโตค่ะแล้วก็จะขึ้นไปเขียนแพลนเนอร์กับดูงานที่จะถ่ายวันนี้กันวันนี้กะว่าจะเทคโนตวิดมีสักหน่อยกำลังคิดอยู่ว่าจะแต่งเป็นธีมอะไรดีแต่ก็จะใช้ปากกาหลายๆสีแล้วก็เมโมแพดที่ซื้อมาค่ะแล้วก็จะอยู่ห้องนี้จนถึงเที่ยงเลยนี่ก็เลยเป็นเทคนิคทั้งหมดที่นัดมีมาฝากทุกคนนะคะมันเป็นเทคนิคที่ใช้เองในชีวิตประจำวันเลยเพราะว่าทุกวันนี้นัดทำคอนเทนต์บ่อยๆก็ทำอยู่ใน iPhone เหมือนกันนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย